ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับก่อติดสถานการณ์เส้นทางพายุลูกใหม่ขณะนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศวันพุธที่5ตุลาคมซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ฝนในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้รวมถึงในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้และในอีก7วันล่วงหน้ารวมถึงในด้านของเส้นทางของพายุว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ใดบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับจากการคาดการณ์ของทั้ง2โมเดลจะให้ในช่วงวันที่12ตุลาคมจะเริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดิเพรสชันและพายุโซนร้อนในระยะต่อไปซึ่งจากการคาดการณ์ของโมเดลลมระดับ925เฮกโตปาสคาลก่อนนะครับในด้านของโมเดล ECMWF windy.com จะให้ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางบริเวณด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์หลังจากนั้น L 1005 13ตุลาคม2565จะเคลื่อนตัวลัดเลาะชายฝั่งบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางลงสู่บริเวณทางตอนล่างและหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้พื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนกลางในช่วงประมาณวันศุกร์ที่14ตุลาคมซึ่งนะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเราจะเห็นได้จากโมเดลที่แกนกลางบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น TH 1022เฮกโตปาสคาลที่จะแผ่ในด้านของริมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระหว่าง 1,020 จนถึง 1,014 เฮกโตปาสคาลแต่ที่บริเวณพื้นที่ใกล้กับภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนและพาดผ่านภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนที่ 1,012 เฮกโตปาสคาลในบางส่วนของบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น 1,012 เฮกโตปาสคาลและ 1,014 เฮกโตปาสคาลที่จะถูกในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดิเพรสชันในระยะต่อไปและพายุโซนร้อนจะกระชากในด้านของบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นหรือลมหนาวให้ลงมาทำลายในด้านของโครงสร้างของพายุลูกนี้ซึ่งนะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าวจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่จะแผ่ลงมาทำลายโครงสร้างของพายุดังนั้นนะครับหลังจากที่พายุลูกใหญ่ที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้พื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนกลางหลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนกลางในช่วงประมาณวันที่14ถึง15ตุลาคมจะถูกในด้านของลมหนาวเข้ามาตัดแขนตัดขาของในด้านของตัวพายุลูกนี้บั่นทอนกำลังลงนะครับให้สลายตัวลงอย่างรวดเร็วถึงอย่างไรก็ตามนะครับขอให้ติดตามในด้านของเส้นทางของพายุรวมถึงการคาดการณ์ของโมเดลอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งแอดมินคาดว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวลมหนาวลงมาแรงนะครับจะทำลายในด้านของตัวพายุลงอย่างรวดเร็วจากโมเดล GFS windy.com แล้วนะครับเราจะมาดูในด้านของโมเดล ECMWF windy.com โหมดลมที่ระดับ925เฮกโตปาสคาลเราจะเห็นได้ว่าในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะเริ่มมีการก่อตัวตั้งแต่วันพุธที่12ตุลาคมซึ่งจะก่อตัวบริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนกลางและเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวมีทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเช่นกันนะครับจากโมเดล ECMWF windy.com จะให้ในด้านของบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นหรือลมหนาวแกนกลางที่ 1,029 เฮกโตปาสคาลจะแผ่ริมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจนถึง 1,012 เฮกโตปาสคาลที่จะแผ่ลงมาปกคลุมแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนอีสานทางตอนบนจะทำให้ในด้านของตัวพายุหลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามก็จะถูกในด้านของลมหนาวมาทำลายโครงสร้างของพายุและจะสลายตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับหลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนกลางซึ่งนะครับแอดมินคาดว่าในด้านของพายุลูกนี้หลังจากที่มีความรุนแรงก่อนที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลางจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลางแล้วก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับถ้าจะเคลื่อนตัวกระทบพื้นที่ประเทศไทยก็จะไม่รุนแรงเหมือนกับทุกลูกที่ผ่านมานะครับ
เนื่องจากลมหนาวมาทำลายโครงสร้าง และพายุจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับถึงอย่างไรขอให้ติดตามในด้านของการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดและติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งในขณะนี้ในด้านของตัวพายุยังไม่ก่อตัวแต่อย่างใดนะครับในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะนี้ทำให้พื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนมีฝนลดลงในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้รวมถึงทะเลฝั่งอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางพื้นที่ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้กับทานน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำในระยะนี้ไว้ด้วยภาคเหนือในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ภาคกลางฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 60% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักอยู่นะครับบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า1เมตรส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางเขตบางพื้นที่ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาทะเลคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลทะเลคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า1เมตรดังนั้นนะครับในช่วงนี้ในด้านของพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนอีสานทางตอนบนปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงนะครับส่วนภาคเหนือทางตอนล่างอีสานทางตอนล่างยังคงมีฝนได้นะครับในช่วงนี้รวมถึงพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับส่วนเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนจะเริ่มสัมผัสกับอากาศเย็นในตอนเช้าและเริ่มมีหมอกบางๆเข้ามาในตอนเช้านะครับจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ 1,014 เฮกโตปาสคาลที่แตะในช่วงเช้านะครับของทุกวันทั้งในวันนี้5ตุลาคมและในวันพรุ่งนี้6ตุลาคมแต่เส้นยังไม่ถี่มากนะครับถ้าเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาแบบถี่ยิบและต่อเนื่องจะมีลมกระโชกแรงตามไปด้วยนะครับส่วนในด้านของลมจะเริ่มแผ่ซึมลมหนาวเข้ามานะครับในช่วงนี้แต่อากาศยังไม่หนาวนะครับยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวจะเริ่มมีอากาศเย็นเข้ามาและเริ่มมีหมอกบางๆเข้ามาเท่านั้นนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ